สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่านไทยสมายรอยยิ้มคู่ฟ้ากัปตันสุเมธานักบินผู้ช่วยวรรณศักดิ์และลูกเรือทุกคนมีความยินดีต้อนรับท่านผู้โดยสารบนเที่ยวบินที่ WE 007ซึ่งจะนำทุกท่านออกเดินทางไปยังกรุงเทพมหานครค่ะเที่ยวบินนี้เราใช้เวลาเดินทางประมาณ50 นาทีนะคะดิฉันต้องหัวหน้าลูกเรือบนเที่ยวบินนี้พร้อมทั้งลูกเรือหนุ่ยผิงและกลอยใจมีความยินดีให้บริการท่านตลอดเที่ยวบินค่ะ Good afternoon, ladies and gentlemen. Thai Smile Airways, Captain Sumetha, First Officer Vandasak, and other crew members would like to welcome you on board to Thai Smile Flight WE007 bound for Bangkok. The flight time today will be 15 minutes from takeoff. My name is Ishamon, your air operator. Along with the cabin crew, Ping, Nui, and Glai Zai. It is a pleasure to have you fly with us today. และเพื่อเป็นการปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยในการเดินอากาศนะคะอีกสักครู่ลูกเรือจะทำการสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์นิรภัยบนเครื่องเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินค่ะ And to ensure safety, the cabin crew will now demonstrate how to use the safety equipment on board our aircraft. กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งก่อนนำเครื่องขึ้นและลงรวมทั้งขณะที่มีสัญญาณเตือนแจ้งรัดเข็มขัด Your seat belt must be fastened during takeoff, landing, and when the seat belt sign is turned on. วิธีการรัดเข็มขัดเสียบหัวเข็มขัดทั้งสองด้านเข้าด้วยกันปรับสายรัดให้แน่น Fasten the buckle and pull the buckle strap tightly. วิธีปลดเข็มขัดยกหัวเข็มขัดขึ้นและดึงปลายที่เสียบไว้ออกจากกัน To release, lift the buckle flap. เพื่อความปลอดภัยเราขอแนะนำให้ท่านรัดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง We recommend you keep your seat belt fastened throughout the flight. เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศหน้ากากออกซิเจนบนแผ่นเงินศีรษะจะตกลงมาโดยอัตโนมัติ In case of cabin decompression, oxygen masks drop automatically from the overhead compartment. ดึงหน้ากากออกซิเจนแล้วสวมครอบจมูกและปากหายใจตามปกติจนกว่าจะได้ยินคำสั่งให้ถอดหน้ากาก Pull the mask down and place it over your nose and mouth, securing it with a strap provided. Continue using the mask until aspired by the cabin crew. ควรสวมหน้ากากให้ตัวเองก่อนแล้วจึงสวมให้ผู้ที่อยู่ภายใต้การดูแลของท่าน Put on your own mask first before helping others. เสื้อชูชีพอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน A life vest is placed under your seat. ใช้เสื้อชูชีพเมื่อเครื่องลงฉุกเฉินบนน้ำโดยสวมเสื้อลงทางศีรษะเกี่ยวคอทั้งสองข้างเข้ากับบ่วงดึงสายให้แน่นและผูกไว้ที่ด้านหลัง Put the life vest over your head. Connect the hook to the ring. Pull and tighten the strap around your waist. ดึงแถบสีแดงด้านซ้ายและขวาเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลมก่อนออกจากประตูเครื่องเท่านั้น To inflate the waist, pull the red tabs. ต่อท่อลมทั้งสองข้างเมื่อเสื้อไม่พองลมหรือเมื่อต้องการเพิ่มลม For more air, blow into the tubes on each side of the waist. Inflate the waist just before leaving the aircraft. เครื่องบินลำนี้มีทางออกฉุกเฉินทั้งหมด8 ทาง There are 8 emergency exits on this aircraft. อยู่บริเวณด้านหน้า2 ทางบริเวณปีกเครื่องบินอีก4 ทางและบริเวณด้านหลัง2 ทาง Two exits are located in the front, 4 over the wings and 2 in the rear. เขาเรียนให้ทราบว่ากรณีเกิดเหตุฉุกเฉินไฟนำทางและแถบเรืองแสงที่พื้นจะนำท่านไปยังทางออกและโปรดสังเกตทางออกฉุกเฉินที่ใกล้ตัวท่านที่สุดด้วยค่ะ In case of an emergency evacuation, please follow the emergency lights in the cabin and move towards your nearest exit. กรุณาศึกษาข้อมูลความปลอดภัยในกระเป๋าที่นั่งก่อนออกเดินทางหากมีข้อสงสัยท่านสามารถสอบถามได้จากลูกเรือค่ะขอบคุณค่ะ The safety instruction leaflet is in the seat pocket in front of you. Please do not hesitate to contact cabin crew if you have any questions. Thank you. เพื่อเป็นการเตรียมเครื่องก่อนออกเดินทางขอให้ท่านเก็บสัมภาระไว้ที่เก็บของเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้าของท่านปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในระดับตรงและรัดสายเข็มขัดที่นั่งด้วยค่ะกรุณาปิดและเก็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดจนกว่าเครื่องจะจอดสนิทณสถานีปลายทางเที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินงดสูบบุหรี่กรุณางดสูบบุหรี่บนเครื่องและในห้องน้ำด้วยค่ะขอบคุณในความร่วมมือค่ะLadies and gentlemen, in preparation of the takeoff, please make sure that your carry-on items and tray table are properly stowed. The seat bag is in a fully upright position. Your seatbelt is fastened. Mobile phone and any electronic devices must be turned off until we are parked at the gate of our destination. Ladies and gentlemen, this is a non-smoking flight. Thank you for your cooperation. Cabin crew prepare for takeoff.